ทุกคนค่ะดิฉันชอบดูควายตัวนี้กินยามากฟังเสียงนางกินสิคะนางเล็มหญ้าเก่งมากแล้วเราก็เอ็นดูนางชอบพาแบบมาเลี้ยงตัวเดียวอะไรเงี้ยตัวอื่นก็ปล่อยตัวอื่นนางดื้อแล้วตัวเนี้ยนางน่ารักดูดิถึงนางจะดูมีอายุแต่ว่านางกินหญ้าเก่งมากอ้วนนะคะแต่ว่านางก็แก่แล้วแหละดูนางกินหญ้าฟังเสียง